ทำครบ 5 ข้อชะลอไตเสื่อม เดี๋ยววันนี้หมอพูดถึงว่า 5 ข้อหลักสำคัญค่ะที่จำเป็นจะต้องทำเพื่อชะลอไตเสื่อมมีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะ แล้ววันนี้หมอจะพูดถึง 5 ข้อนะคะที่ถ้าเกิดว่าใครทำได้ตามนี้ค่ะ ก็เป็นตัวช่วยที่จะชะลอการเสื่อมของไตให้เราอย่างดีเลยค่ะ ข้อแรกที่สำคัญมากนะคะก็คือการวัดความดันค่ะบางคนก็จะเข้าใจว่าเวลาไปโรงพยาบาลค่อยวัดความดันนะคะแต่ว่าที่จริงแล้วค่ะการวัดความดันเนี่ยหมอคิดว่าจำเป็นจะต้องไปวัดความดันที่บ้านนะคะแล้วก็จดความดันมาให้คุณหมอดูค่ะโดยระดับความดันที่ควรจะเป็นน้อยกว่า130/80ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะการควบคุมความดันค่ะควรจะต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะว่าคุณหมอจะพิจารณาให้ความดันที่เหมาะสมของคนไข้แต่ละคนเป็นเท่าไหร่ค่ะอันนี้ก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่นำมาประกอบการพิจารณาค่ะอย่างไรก็ตามยาความดันในกลุ่มแรกๆนะคะที่หมอไตจะเลือกใช้ถ้าเกิดใช้ได้เราจะเรียกยากลุ่มนี้ว่ายากลุ่ม ACEI หรือว่า ARB นะคะกลุ่มนี้จะเป็นยาที่ช่วยชะลอการเสื่อมของไตของคนไข้ได้นะคะแต่ว่าก็จะมีคนไข้บางรายค่ะที่อาจจะไม่สามารถทานยานี้ได้นะคะอันนี้ก็ต้องอยู่ในการพิจารณาของแพทย์เช่นกันนะคะข้อที่2ก็คือการหลีกเลี่ยงการทานยาบางอย่างยาที่หมอเน้นๆเลยนะคะก็คือยาอยู่ในกลุ่ม NSAID ค่ะยาแก้ปวดกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่หาซื้อได้ง่ายตามร้านทั่วไปนะคะกลุ่มนี้คนไข้ไตคนไข้ที่มีความเสี่ยงในการจะเป็นไตต่างๆห้ามทานนะคะรวมทั้งยาบำรุงอาหารเสริมวิตามินสมุนไพรค่ะกลุ่มนี้ไม่จำเป็นไม่ควรทานนะคะนอกจากนี้ค่ะหมอก็ไม่ได้แนะนำให้คนไข้ซื้อยาทานเองนะคะยิ่งในคนไข้ที่ไตยิ่งเสื่อมมากเท่าไหร่ค่ะก็จะมีข้อจำกัดแล้วก็มีรายละเอียดในการให้ยามากขึ้นนะคะข้อที่3นะคะสำหรับคนไข้ที่เป็นเบาหวานค่ะควรจะควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะโดยน้ำตาลที่แนะนำก็คือน้ำตาลสะสมนะคะไม่ใช่น้ำตาลที่เราเจาะกันเป็นครั้งคราวนะคะน้ำตาลสะสมควรจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ7นะคะอย่างไรก็ตามนะคะในคนไข้บางรายค่ะเช่นในคนไข้ที่สูงอายุหรือในคนไข้ที่อาจจะมีปัญหาน้ำตาลต่ำบ่อยๆค่ะคุณหมออาจจะแนะนำให้ระดับน้ำตาลสะสมมากกว่า7ได้นะคะอันนี้ก็จะขึ้นกับความเหมาะสมของคนไข้แต่ละรายค่ะแต่โดยทั่วไปก็คือถ้าเกิดเราแข็งแรงสบายดีอายุไม่มากค่ะยิ่งถ้าเกิดควบคุมระดับน้ำตาลสะสมให้อยู่ประมาณ7ได้เร็วเท่าไหร่แล้วก็นานเท่าไหร่อันนี้ก็จะช่วยชะลอไตเสื่อมได้มากนะคะข้อต่อไปอันนี้สำคัญมากนะคะก็คือการทานอาหารให้เหมาะสมกับไตแต่ละระยะค่ะซึ่งข้อนี้ค่ะจะมีรายละเอียดค่อนข้างจะมากเลยนะคะเพราะว่าคนไข้ไตมีหลายอย่างมากๆนะคะคนไข้ไตเรื้อรังเนี่ยมีตั้ง5ระยะแต่ละระยะจะมีรายละเอียดในการทานอาหารเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะอาหารเนี่ยก็มีหลายอย่างมากเลยใช่ไหมคะมีทั้งอาหารเค็มมีทั้งอาหารมันมีทั้งน้ำมีเกลือแร่โพแทสเซียมมีเรื่องโปรตีนมีคาร์โบไฮเดรตมีเยอะมากๆเลยดังนั้นหมอก็แนะนำว่าคนไข้ค่ะก็ข้อแรกควรจะรู้ก่อนนะคะว่าตัวเองเป็นไตเรื้อรังระยะที่เท่าไหร่แล้วก็ข้อ2ก็มาหาความรู้ค่ะว่าไตเรื้อรังระยะของเราเนี่ยควรจะทานอาหารแบบไหนแล้วข้อที่3ก็จะต้องรู้อีกว่าแล้วผลเลือดของเราเนี่ยค่ะเหมือนกับในคนไข้ไตเรื้อรังระยะนี้หรือเปล่าเพราะว่าก็จะมีรายละเอียดลึกลงไปอย่างเช่นว่าเราเป็นไตระยะ3ซึ่งปกติไตระยะ3ค่ะการเคลียร์เกลือแร่โพแทสเซียมค่ะยังไม่เสียไปแต่ปรากฏว่าเราไปได้ยาที่ทำให้เกลือแร่โพแทสเซียมสูงแล้วก็คุณหมอพิจารณาแล้วว่ายาตัวนี้มีประโยชน์กับเราอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าคุณหมอก็จะแนะนำให้คนไข้คุมอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงอันนี้ก็จะแตกต่างในรายละเอียดของคนไข้แต่ละคนนะคะก็ควรจะต้องรู้ตัวเองแล้วก็ดูของตัวเองเป็นรายๆไปนะคะก็จะมีรายละเอียดตั้งแต่ว่าควรทานโปรตีนเท่าไหร่ควรทานอาหารโพแทสเซียมอย่างไรอาหารฟอสฟอรัสอย่างไรดื่มน้ำได้เท่าไหร่ซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถไปศึกษาในรายละเอียดต่างๆได้นะคะ
สุดท้ายค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรจะทำร่วมด้วยนะคะ ก็คือการที่มีน้ำหนักที่ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปค่ะ การออกกำลังกายแล้วก็งดการสูบบุหรี่นะคะสำหรับรายละเอียดเรื่องน้ำหนักแล้วก็การออกกำลังกายอะค่ะเดี๋ยวหมออาจจะเล่าในรายละเอียดในวิดีโอต่อไปให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ส่วนเรื่องการสูบบุหรี่เนี่ยอันนี้แน่นอนแล้วนะคะว่าถ้าเกิดยิ่งสูบบุหรี่เยอะยิ่งไตวายเร็วมากขึ้นนะคะท่านใดที่ไม่สูบบุหรี่อันนี้ดีแล้วนะคะแต่ว่าท่านใดที่ยังสูบบุหรี่อยู่อันนี้หมอก็แนะนำว่าพยายามรีบเลิกเลยนะคะเพราะว่านอกจากทำร้ายไตของท่านก็ยังทำร้ายคนรอบข้างคนที่ท่านรักด้วยนะคะและสำหรับวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่มีคำถามสงสัยค่ะสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะและท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลวันนี้สวัสดีค่ะ